ลองเทียบกับไม่ได้ปิดประตูเลยครับอีกหนึ่งเทคพี่ขออีกหนึ่งเทคลองเทียบกับได้ยินไหมว้าได้ยินไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองทดลองเสียงว่าถ้าพี่เขาตะโกนเราจะได้ยินไหมนะครับพี่เดี๋ยวลองตะโกนนะครับเอาเลยครับได้ยินไหมครับเฮ้ยได้ยินอยู่นะผมว่าได้ยินเนาะได้ยินอยู่ครับแต่เบาๆได้อยู่นะได้ยินแต่เบาๆถือว่าลองเทียบกับไม่ได้ปิดประตูลองเทียบกับไม่ได้ปิดประตูเลยครับอีกหนึ่งเทคพี่ขออีกหนึ่งเทคลองเทียบกับได้ยินไหมว้าได้ยินไหมเนี่ยคุยเขาไม่ครับ